เด็ก6 บาทก็ต้อง8 บาทตอนนี้เรามาอยู่วัดโสธรเดี๋ยวเราไปไหว้แล้วเดี๋ยวเราไปอีกวัดกันเข้าไปกัน
เด็ก2จอดพญาไทด้วยนะจอดทุกขบวนพญาไทขอบคุณครับจอดทุกขบวนพญาไทตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟพญาไทแล้ว ก็การเดินทางของเราได้สิ้นสุดแล้ว เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย